ตอนนี้หนูกำลังกัดกันครับแมวนั่งดูดิเดี๋ยวนี้แมวไม่กลัวแมวกลัวหนูครับสู้กันใหญ่เลยครับเอาแล้วครับกัดกันใหญ่เลยครับนี่ถ่ายทอดสดเลยนะครับถ่ายทอดสดเลยหนูกัดกันไม่ยอมแพ้กันครับแมวเป็นกรรมการหนีแล้วครับ